เขาเพื่อเป็นตัวอย่างและเยี่ยงอย่างในการประพฤติปฏิบัติหรือว่ามองเห็นว่าเขามีความสำเร็จอย่างไรเข้ามาจุดนี้ได้อย่างไรมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันทุกๆครั้งและบุคคลคนหนึ่งซึ่งได้รับการร้องขอกันมาอย่างมากมายตลอดเวลาที่ทำรายการนี้มาก็คือนางเอกผู้โด่งดังทางไทยทีวีสีช่อง 3แห่งนี้ตลอดเวลาเราก็ได้ติดตามเธอมาโดยตลอดแต่ตลอดเวลาเธอก็ไม่ค่อยว่างโดยตลอดเช่นเดียวกันครับและในที่สุดตอนนี้วันนี้เธอว่างแล้วจดหมายขอเข้ามามากมายเหลือเกินและวันนี้เธอให้เกียรติกับรายการแล้วครับดีใจเหลือเกินท่านผู้ชมก็คงจะดีใจด้วยที่จะได้พบกับเธอคุณลลิตาปัญโยภาสครับสวัสดีครับขอบคุณค่ะผมได้ยินเสียงต้อนรับแล้วนะครับคุณจะทราบพอสมควรเลยนะครับว่าคนดูดีใจขนาดไหนที่คุณลลิตามาร่วมรายการกับเราได้หนูก็ดีใจค่ะครับยินดีจริงๆเลยนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบคิดเหมือนผมหรือเปล่านะครับผมว่าเราเห็นเธอในละครเรามีความรู้สึกว่าเธอสวยแต่เวลามาดูตัวจริงของเธอสวยยิ่งกว่าเห็นด้วยไหมครับคุณสวยจริงๆเลยนะครับไม่จริงอะค่ะไม่เคยคิดว่าตัวเองสวยนะคุณไม่คิดไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรคุณไม่คิดพวกเราคิดหรือเปล่าสวยจริงๆครับคุณเป็นผู้หญิงที่สวยมากโอ้โหคุณจะคิดดังไปหน่อยว่าทางนี้เขาคิดมากเลยใช่ไหมเชื่อยังครับว่าเขาคิดมากๆเลยว่าคุณสวยแล้วก็น่ารักมากแต่ตอนนี้เสียงจะไม่ค่อยดีเป็นหวัดค่ะเป็นหวัดช่วงนี้เพิ่ง3 วันที่แล้วนี่เสียงหายไปเลยนี่ยังขึ้นมาหน่อยนึงเป็นเพราะว่าตรากตรำทำงานมากค่ะคิดว่าจะเป็นเพราะว่าพักผ่อนน้อยด้วยโอ้น่าสงสารนะพวกเราแม้เธอจะสงสารมากเป็นพิเศษเลยนี่ฮะคุณเชื่อยังคุณมีแฟนของคุณอยู่นะฮะคุณมีคนที่รักและก็ชื่นชอบคุณอยู่แต่ว่าในการมาออกรายการกับเรานี่ถามจริงๆนะครับมันยากเย็นแสนเกินเลยเกินตามคุณลลิตามาแรกๆเห็นบอกไม่กล้ามาออกรายการนี้ทำไมครับกลัวตายพบมือฮะกลัวผมน่ากลัวตรงไหนผมออกน่ารักจริงไหมพวกเราอะไรเธอหัวเราะนี่เธอหัวเราะเธอต้องบอกจริงตายละไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรน่ากลัวเคยดูรายการเราใช่ไหมครับก็คงเห็นแล้วไม่มีอะไรน่ากลัวไม่ค่ะอาจจะเป็นเพราะเวลาด้วยค่ะเพราะว่าอย่างจริงๆวันนี้เนี่ยอันนี้คิวโดดมาจริงๆวันนี้มีงานแล้วตอนบ่ายนี่มีงานเราอัดเทปกันในตอนเช้านะครับเพราะฉะนั้นตอนบ่ายที่เธอมีงานอีกต้องรีบไปอีกชีวิตวุ่นวายน่าดูแต่สนุกค่ะชอบครับผมเอาละครับตอนนี้มาแล้วยังไงก็ตามมาขอบอกสักนิดหนึ่งก่อนรายการนี้ไม่มีจิตหรือก็เจตนาใดๆที่จะทำร้ายใครที่มาออกรายการเลยเพียงแต่เราอยากจะทราบความจริงที่มันจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมแล้วก็เอาไปประพฤติปฏิบัติตามหรือเลี่ยงการประพฤติปฏิบัติใดๆก็ตามที่ว่าผู้มาออกรายการเราได้ให้ความคิดเห็นนั้นๆออกไปนั่นคือจุดประสงค์ของเราแต่มันมีอยู่อันนึงครับในรายการนี้คือมันเจาะลึกนั่นเองแค่นั้นเองโอเคแล้วนะครับเอาละครับเพราะฉะนั้นเราจะเริ่มคุยกันสักนิดหนึ่งก่อนอื่นเลยนะครับลลิตาปัญโยภาสเป็นชื่อจริงนามสกุลจริงหรือเปล่าลลิตานี่ชื่อจริงนะคะตั้งแต่เด็กๆเลยในสมุดพกแต่นามสกุลโชติรสในสมุดพกโชติรสในสมุดพกคือหมายความว่าอยู่โรงเรียนนะคะจะโชติรสเพราะว่าจริงๆในบัตรประชาชนก็โชติรสเป็นนามสกุลของคุณพ่อเป็นของคุณพ่อค่ะปัญโยภาสนี่ของคุณแม่ก็เลยพอเริ่มเล่นละครก็ใช้ของคุณแม่เพราะเห็นว่าคุณแม่เคยอยู่ในวงการมาใช่ไหมคะอ๋อนี่อ้างอิงแม่ใช่ช่วยโปรโมทตัวเองตอนนั้นนะครับลลิตาชื่อนี้ผมว่าเพราะมากแปลว่าอะไรครับแปลว่าคือเปิดในพจนานุกรมมันมีลลิตนะฮะแปลว่าสวยน่ารักอะไรอย่างเงี้ยไม่ชอบทำไมอะฮะคือไม่ชอบเวลาแปลงมาแล้วแต่ชอบชื่อลลิตามากชอบกับชื่อลลิตามากไม่ทราบเป็นไงเวลาแปลงแล้วก็ต้องแปลว่าตาสวยตาน่ารักก็รู้สึกก็ไม่ชอบก็คุณก็เป็นงั้นจริงๆคุณเชื่อไหมครับขนตาของคุณที่มันยาวจนแทบจะไปอยู่ที่คิ้วแล้วฮะโอ้โหขนตายาวมากเลยอันนี้มันทำไงมันถึงยาวขนาดนี้ครับมีคนฝากถามว่ากินอะไรก็ทานปกติค่ะปัดมัสคาร่าถ้าใครปัดก็เป็นอย่างนี้ได้หมดคุณลองเอาผมไปปัดสิฮะเป็นไม่มีทางหรอกครับคุณลองผมไปปัดแล้วคุณจะรู้ว่าไม่มีทางเลยคนอย่างคุณเนี่ยผมว่ามองเหลือบขึ้นไปข้างบนก็เห็นขนตาแล้วไม่เห็นแล้วอย่างผมไปส่องกระจกจะหาไม่เจอเลยบางทีเวลาจุดไฟแช็กนะครับปุ๊บหายไปโอ้โหน่าเสียดายมากน่าเสียดายเลี้ยงเอาไว้โอ้โหแทบตายนี่ตุลาคมนี้23ค่ะ23 ปีแล้วมีพี่น้องกี่คนครับคนเดียวค่ะคนเดียวเป็นลูกคนเดียวเลยของคุณพ่อคุณแม่เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่คงต้องรักมากใช่ไหมรักมากอยู่แล้วรักมากอยู่แล้วคุณแม่เนี่ยเลี้ยงหมิวยังไงครับแบบไหนห่วงไหมคือคุณแม่ดูข้างนอกเนี่ยจะดูเหมือนคนดุนะคะแต่ถ้าอยู่บ้านเนี่ยคือเลี้ยงลูกนี้คือเป็นทั้งแม่ก็ได้ทั้งเพื่อนก็ได้พ
พี่ก็ได้บางทีเป็นน้องให้ได้ คือถ้าคนในวงการคือใกล้ๆเห็นว่าพฤติกรรมระหว่างหมีกับแม่นี่เขาจะทราบว่าจริงๆนี่ค่อนข้างใกล้ชิดกันมากเล่นกันบางทีเหมือนเพื่อน ใช่ แต่คือบางทีต้องคือทราบด้วยบางทีเขาเป็นแม่ต้องเคารพตรงนั้นนะไม่ใช่ว่าจะเล่นแม่เพราะแม่ให้เล่นเหมือน แต่ เพื่ คุณ อน แม่น่ารักมาก ค่ะ คุณแม่เป็นคนที่เราพูดได้ ค่ะ สบายๆคุณแม่เป็นคนที่แบบบางทีคนก็มาถึงมาล้อเล่น ค่ะ มาหลอก ค่ะ คุณแม่จะเชื่อ ค่ะ ฮะเหรอ เชื่อคนง่าย คุณแม่เชื่อนะ ค่ะ คือจะแล้วการเลี้ยงลูกของคุณแม่นี่จะเป็นสมัยใหม่ปนโบราณ คือบางเรื่องนี้ก็ค่อนข้างหัวโบราณเหมือนกัน แต่บางเรื่องก็สมัยใหม่ อย่างโบราณก็เช่นการอยู่กับผู้ใหญ่ ยังไงต้องเคารพผู้ใหญ่ ต้องให้เกียรติผู้ใหญ่ ต้องยกมือไหว้อะไรอย่างนี้คุณแม่จะสอนตั้งแต่เด็ก โบราณเลย ค่ะ เรื่องนี้ การเข้าสังคมอยู่กับผู้ใหญ่นี่ต้องเคารพต้องเรียบร้อย แต่อยู่กับเพื่อนเธอจะเป็นไงบ้าไงไปเลย แม่รับได้อีกในเวลาเราเป็นบ้าๆนั่นก็คือความสมัยใหม่ จะแต่งตัวยังไงจะยังไงก็ได้ แต่ต้องดูกาลเทศะว่าออกงานนะควรจะเรียบร้อยยังไง แต่อยู่กับเพื่อนอยากจะบ้าอยากจะเที่ยวไงไปเลย ตอนเด็กๆต้องช่วยเหลือตัวเองบ้างไหมครับ ทุกอย่า คุ ง ณแม่เลี้ยงอ๋อให้อย่างนั้นเลย ค่ะ ทุก คื อ อย่าง คือคุณแม่สอนมากกว่าจริง ๆ คือที่บ้านมีคนดูแลอยู่แล้วตั้งแต่เด็กคุณแม่ก็ดูแลอย่างดี คือเหมือนคุณหนูเหมือนกันแต่เป็นคุณหนูที่ต้องทำเอง ต้องทำเอง ค่ะคือว่าอย่างสมมติว่าอยู่ในห้องนอนเนี่ยต้องเก็บเตียงเองห้องนี่จัดเองนี่แม่สอนตั้งแต่เด็ก จนติดเป็นนิสัยโตขึ้นมานี่จะต้องทำเองใครเข้าห้องแทบจะไม่ชอบเลย แล้วเวลาจะใช้คนนี้ค่อนข้างลำบาก เพราะว่าทำเองมาตั้งแต่เด็กมีคนทำงานบ้านแต่ไม่อยากกล้าจะใช้ก็สมมติจะให้เขาทำอะไรทีอย่างโตๆเนี่ยนะคะพี่รีดกระโปรงให้หน่อยคือมันรีบจริง ๆ แล้วนะแต่คือเขาทำให้อยู่แล้วทุกวัน แต่ถ้าเกิดจะเร่งรีบหรือจะใช้เขาเองเนี่ยจะไม่ค่อยอยากจะใช้ จะต้องพูดแบบเกรงใจมากๆ จะรู้สึกยังไงก็ไม่ทราบค่ะคือแม่จะสอนตั้งแต่เด็กให้ช่วยตัวเอง นอกจากให้ช่วยตัวเองแล้วคุณแม่ยังให้อีกอย่างหนึ่งคุณแม่ให้เรียนหนังสือมากเป็นพิเศษเพราะคุณแม่ให้เรียนพิเศษมากมายเหลยเกินในชีวิตเรียนพิเศษอะไรมาบ้าง คุณแม่ไม่ได้ให้อย่างเดียวคือลูกขอด้วยคือคุณลูก อยากเรียนลูกอยากเรียนแล้วคุณแม่ก็เลยให้เรียน ตั้งแต่เด็กๆมาที่เคยเรียนมานะคะ ก็มีว่ายน้ำตั้งแต่เด็กอยู่แล้วเทนนิสขี่ม้าบัลเล่แจ๊สเปียโน เต้นรำ เรียนหมดเลยค่ะเรียนหมดเลยลีลาศอะไรนี้ก็เรียน ทำไมอะครับ อยากเรียนชอบที่จะเรียนคือตอนเด็กๆจะมีวันหยุดใช่ไหมครับเมื่อก่อนนี่หมิวไม่ค่อยได้เล่นไม่ได้ทำงานอะไรมากก็วันหยุดขี่ม้าเสร็จก็จะไปเรียนเปียโนต่อเสร็จตอนบ่ายว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นคนที่ชอบทำกิจกรรม ชอบมีเพื่อนพอไปเรียนก็จะมีเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ย แต่เรียนมาหลายๆอย่างรู้สึกอย่างหนึ่งที่ไม่ได้เรียนที่ไม่ได้พูดถึงเมื่อสักครู่นี้คือร้องเพลงทำไม มีความรู้สึกว่า ที่คุณอยากเป็นได้ทุกอย่างเลย ชอบ กีฬาไอ้โหนดไอ้นี่นะเป็นทุกอย่างแต่ทำไมไม่เรียนร้อง ไม่ เพ ท ล ราง บเหมือนกันนะคะคือชอบตั้งแต่เด็กๆชอบดูวิดีโอชอบดูคอนเสิร์ตเป็นคนที่ชอบดูคอนเสิร์ตชอบดนตรีชอบที่จะไปดูคนอื่นก็ร้อง แต่ไม่ได้ กับ เรียน ตัวเองไม่ได้เรียนมีความรู้สึกว่าทำไม่ได้ดีก็เลยไม่ทำ เหรอครับเราเคยเห็นคุณครั้งหนึ่งในคอนเสิร์ตของคุณเจนะครับคุณหมิวไปร้องเพลงประวัติศาสตร์ยังจำได้ใช่ไหมครับ จำได้ค่ะ ปัจจุบันนี้ยังร้องอยู่ได้ไหม ไม่ได้แล้วค่ะ ไม่ได้เลยนะครับ เพราะมันไม่มีดนตรีใช่ไหม ใช่ค่ะ ถ้ามีดนตรีก็พอจะไหว มันจำเนื้อไม่ค่อยได้แล้ว นิดๆหน่อยๆ แต่ ก็พ เสี อย งต จะ อน ไหว นี้มันเป็นอย่างนี้ด้วย เอาดนตรีมาเลยครับประวัติศาสตร์ครับเรามีแบ็คแท็กนะเรามีแบ็คแท็ก ขึ้นตรงไหนก็ไม่รู้ ก็ขาทางเองนะฮะผมไม่รู้อะฮะ เดี๋ยวลองดูนะ ขึ้นไงแต่ก่อนอาจจะต้องยอมก็ยอมเธอมาสักทีไม่เคยมีปิดปากแน่ๆ โอ้โหน่ารักมากครับ เยี่ยมมากครับ เยี่ยมนะไม่ใช่เสียงร้องนะฮะ เยี่ยมตรงคุณกล้า ถ้าเป็นคนอื่นเขาจะโยกโยจะบิดพริ้วเรานะครับคุณ ก็อยากจะบิดเนี่ยแต่มันขึ้นมาแล้ว แล้วเป็นคนขึ้นมันตีขึ้นมาแล้ว อัน แล้ว นี้ จะ ขึ้น ชอบร้อง อันนี้เดี๋ยวจะขึ้นอีกทีนะ ไม่ค่ะชอบร้องแต่ไม่ชอบร้องให้คนอื่นฟังเท่าไหร่ชอบร้องอะไรอยู่ในคนเดียวในรถหรือว่าอยู่กับเพื่อนฝูงสนิทมาก มันจะน่าเกลียดนะครับ ถ้าพวกผมทั้งหมดนี่จะแอบอยู่ในรถคุณนะว่าบางครั้งคุณจะ ๆ ต้องร้อง รถ บ้าง บัสใหญ่ โอเคครับน่ารักมากครับนั่นคือเพลงที่เราได้เคยฟังมาในตอนนั้นครับประวัติศาสตร์เป็นเพลงที่ไพเราะมาก แล้วก็เป็นอันหนึ่งที่คุณไม่ได้เรียนเป็นอย่างเดียวที่คุณไม่อยากจะเรียน ไม่อยากเป็นนักร้องบ้างเหรอครับ ตอนเด็กๆนะคะอยากเพราะว่าชอบอย่างหมิวเป็นคนที่ชอบมาดอนน่าตั้งแต่เด็กๆ ครับ แล้วมีความรู้สึกโอ้โหนักร้องนี่เก่งมากความสามารถบนเวทีเขาเก่งมาก แต่ แต่ผมไม่ค่อยชอบผมว่าเขาโปรไปนะ เหรอคะ อ่ะ ก็ชอบในความสามารถ ครับ อีกตรงนั้นบางทีวัฒนธรรมของเรามันไม่เหมาะ อืม มันก็ดูว่ามันต้อง
เราแบ่งได้ว่าอันไหนเราชอบอันไหนเราไม่ชอบ แต่ชอบในความสามารถในการทำงาน ชอบผู้หญิงที่ทำงาน ไม่เป็นนักร้องอ่ะ ไม่เก่งพอ พวกเราคิดว่าถ้าเกิดเธอร้องเพลงดีๆตั้งใจดีเธอทำได้ไหมเห็นไหม ก็มีแถวๆนี้ซื้อเทป ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่คุณหมิวกำลังเข้าใจผิดที่พวกนี้น้องๆพูดหรือพี่ๆทั้งหลายที่นั่งอยู่ตรงนี้พูดว่าคุณทำได้เพราะอะไรไหมเพราะตลอดเวลาที่เขาเห็นงานคุณออกมาเขาเห็นว่าคุณตั้งใจทำเขาเห็นว่าคุณเป็นคนตั้งใจแล้วทำอะไรแล้วทำจริงแล้วน่าจะทำได้ ถ้าคุณคิดจะทำขึ้นมาเมื่อไหร่เราก็คิดว่าคุณจะทำได้ ไม่ใช่เราพูดว่าคุณทำได้เพราะคุณสวย ไม่ใช่ แต่จริงๆคุณสวยนะฮะ เรียนหนังสือจบการศึกษาขั้นสูงสุดชั้นอะไรครับ ปริญญาตรีค่ะ ที่ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธปทุมวัน คณะ ศึกษาศาสตร์ ศึกษาศาสตร์เมื่อจบออกมาแล้วเคยคิดจะเป็นครูบ้างไหมครับ เคยค่ะ เลยครับ แต่กลัวค่ะ ทำไม เพราะว่าการที่เป็นครูเป็นแม่พิมพ์ของชาติ เป็นตัวอย่างที่ดีเนี่ยจะต้องมีความรู้แน่นปึกอยู่แล้ว การที่เราจะให้วิชาความรู้กับใคร ตอนนั้นหมิวให้มหนึ่งเนี่ยหมิวเป็นนักศึกษาหมิวก็ให้ความรู้แบบนักศึกษา รู้ตัวว่าไม่ได้ถ้าเป็นครูนี่ต้องมากกว่านี้ จะต้องไปเรียนต่อและในเมื่อเรายังไม่ได้เรียนต่อยังไม่พร้อมที่จะรับผิดชอบ ภาระของเด็กนักเรียนทั้งห้องขนาดนั้นห้องหนึ่งนี่60 คน ถ้าไม่มั่นใจก็คือไม่ทำแต่อนาคตไม่แน่อาจจะเป็นครูก็ได้แต่ต้องเรียนต่อก่อน ผมอยากไปเรียนครูหมิวจริงๆ คุณหมิวนะครับทำอะไรหลายๆอย่างมาในชีวิตเรียนก็ดีมาตลอดทำสิ่งต่างๆอะไรมาตลอดเข้ามหาวิทยาลัยทำโน่นทำนี่แต่คุณหมิวบอกว่าทั้งหมดที่ทำอ่ะไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง อ๋อค่ะ ทำเพื่อใครครับ คือมันจะว่าคือทำเพื่อตัวเองมันได้ผลประโยชน์กับตัวเอง ใช่ มาถ้าไม่ทำให้เขาคนเนี้ยมันได้ผลมาเพราะเราทำให้คนนี้ คือทั้งหมดสนิทกับแม่มาโดยตลอดคือมีความใกล้ชิดกับคุณแม่มาก ก็เหมือนกับคุณพ่อคุณแม่ทุกคนที่อยากจะให้ลูกเนี่ยอยู่ที่โรงเรียนที่ดีๆตอนก่อนเข้าเตรียมก็บอกแม่ว่าแม่ไม่สัญญานะว่าจะได้หรือเปล่าพอได้ก็รู้สึกคุณแม่ดีใจแต่คุณแม่เป็นคนที่ไม่ชมลูกจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะติลูกตลอดเวลาลูกเนี่ยไม่เคยดีออกในสายตาแม่แม่จะไม่ชมการที่จะได้ยินคำชมจากแม่ทีนี้โอ้โหแม่ชมเหรอคะเนี่ยแม่เป็นคนไม่ค่อยชมลูกตัวเองนะฮะก็เข้ามหาวิทยาลัยก็คิดว่าถ้าเข้าได้แม่ก็ต้องภูมิใจและสิ่งที่สำคัญไปกว่านั้นถ้าจบปริญญาตรีได้เนี่ยแค่ไปประกาศอันนั้นแม่คงจะภูมิใจมากอย่างน้อยก็ของขวัญให้กับคุณแม่เพราะว่าแม่นี่เลี้ยงเรามาโดยตลอดใช่ไหมก็ทำได้แล้วก็รู้สึกว่าภูมิใจที่ทำให้เขามีความสุขเขาไม่พูดชมเรามากแต่เรารู้ว่าลึกๆเขาต้องมีความสุขที่เราเรียนจบ ทำมาให้ ในวัน เขา นั้นทำให้เขา ทำมาตลอด แต่ยังไงเขาก็ไม่พูดได้แต่ยิ้มวันรับปริญญาแม่ร้องไห้ปะ ไม่เคยเห็นแม่ร้องไห้ ไม่มีเลยเหรอ ไม่มี เลยฮะวันหลังลองที่ตาตุ่มสิฮะแม่เป็นคนเข้มแข็ง แม่เข้มแข็งมาก เหรอฮะ นั่นก็เลยต้องเป็นคนเข้มแข็งเหมือนแม่ด้วย เหมือนแม่เหมือนไหมครับ จริง ๆ เราเหมือนแม่ไหมเข้มแข็งเหมือนแม่ไหม เหมือนแต่ว่ามันคนละคนกันก็ทำให้บุคลิกนิสัยนี่แตกต่างกันนะฮะยังมีความรั้นเป็นแบบเด็กๆ แม่นี่เขาสุขุมเขาโตแล้วเขาผ่านชีวิตมาเยอะแล้วฉะนั้นเวลาเขามีปัญหาอะไรเขาก็จะเก็บ แต่เรายังมีบ้างที่แบบวัยรุ่นยังมีบ้างที่อายุน้อย เราคิดบางทีบางแวบที่มันคิดน้อยไปหน่อย ก็มีบ้างที่ควบคุมตัวเองไม่ได้ แต่คุณเชื่อไหมผมคุยกับคุณตอนนี้เนี่ยเมื่อกี้คุณบอกว่าตุลานี่จะ23แต่ผมมีความรู้สึกผมคุยกับคนอายุสัก32จริงๆครับความคิดของคุณไปขนาดนั้นแล้วจริงๆนะในความรู้สึกผมมาเรื่องของการเข้าวงการดินเข้าวงการบันเทิงครั้งแรกจริงๆเลยอายุเท่าไหร่ครับครั้งแรกเลยนะ ครั้งแรกที่เดินเข้าฉากเลยนะเห็นแต่ข้างหลังเลยค่ะ เลยเห็นแต่ข้างหลัง ตอนนั้นไปกับคุณแม่ไปที่รัฐฟิล์มคุณแม่ไปถ่ายละคร ครับ เขาก็ คุณแม่ในเมื่อก่อนเจ้าแม่รัฐฟิล์มนะ ค่ะอยู่รัฐฟิล์ม อยู่ที่นั่น แม่ก็เอาเราไปคลุกคลีอยู่ที่นั่นเห็นมาตั้งแต่เด็กๆเขาให้เดินผ่านฉากก็เดินเห็นข้างหลังไวๆแค่นั้นแหละคือครั้งแรกจริงๆ อายุเท่าไหร่ตอนนั้น 10 ขวบนะหรือ ขวบ 9อะไรเงี้ย นะครับ แต่พอหลังจากนั้นไอ้ข้างหลังไวๆเขาก็เห็นแววหลังของเรา นี่เห็นแววหลัง เขาก็ชวน แม่ดีแล้วเขาเดี๋ยวต่อไปจะมีเรื่องของเห็นแววหน้าโอเค ค่ะก็ชวนไปเล่นละครค่ะเช่นเล่นละครที่รัฐฟิล์มครั้งแรกเลยจริงๆนี่เล่นรัฐฟิล์มนะคะเป็นนางเอกตอนเด็กเล่น3-4 ตอนนี่ไงตอนนั้นรู้สึกไง ไม่รู้เล่นละครไปเขาให้เล่นก็เล่นยังไม่รู้สึกว่ารักหรือว่าเป็นงานเท่าไหร่เพราะว่าเด็กมาก แล้วก็จากนั้นก็ช่อง3เนี่ยแหละนางเอกเต็มตัวเลยยังค่ะยังเล่นเป็นนางเอกเด็กๆอีกเล่นละครเด็กอะไรอย่างเงี้ยโอ้แม่นางเอกเด็กค่ะเด็กหล่อเลยเล่นแค่ช่วงปิดเทอมไม่ได้เล่นเป็นอาชีพมาเล่นจริงๆก็คือพี่ไก่เห็นหน้าคุณไก่วราวุฒิบดินทร์จินดาเห็นข้างหน้าแล้วว่าชวนมาเป็นนางเอกของเรื่องปริศนาตอนนั้นอายุ16
16 ค่ะ นางเอกเรื่องแรก ค่ะ เต็มเลย เต็ม ไม่ได้เห็นแต่หลัง ค่ะ เห็นหน้า ค่ะ แล้ว ต ต อ อน น นั้น โต ตัวยังไม่เต็มเลยยังยัดเลยเวลาใส่ชุดราตรี อ่า ยัง อ่า ใส่สะโพกปลอมใส่อะไร ใช่เพราะเพิ่ง 16 เอง ค่ะ แล้ววันนี้คุณไก่ก็น่ารักมากนะครับ มาควบคุมการผลิตตลอดเวลายืนยิ้มเพลอยู่ตรงนั้นนะครับ ตอนนั้นคือนางเอกเรื่องแรก ค่ะ ปริศนาชอบไหม ชอบมาก อือฮึ และเป็นจุดให้เริ่มต้นของการที่เป็นนักแสดง คิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นนักแสดงต้องรับผิดชอบกับงาน ไม่ใช่เขาสักแต่ว่าให้เล่นเป็นตัวนี้ ต้องคิดด้วยวันนี้จะมาทำอะไร อืม เขาให้มันเล่นเป็นบทไหน อือฮึ ต้องควบคือจากผู้กำกับตอนนั้นคุณลุงอดุลเป็นผู้กำกับ ครับ ก็คอยบอกแล้วพี่ไก่เนี่ยคอยจี้ว่าเธอจะต้องตอนนั้นมันเด็กไงฮะ อืม อารมณ์ไหนจะทำยังไงพี่ไก่เขาจะเป็นคนบอก อือฮึ ทุกอย่าง อือฮึ ก็เริ่มรักการแสดงตรงนั้น แล้วก็เริ่มมาตลอดก็ได้เล่นหนังได้อะไรต่อมา ต่อมา ถ่ายแบบอะไร จาก ต่ะไ เรื่องนี้ จากเรื่องนี้ค่ะ ตอนนี้มันมีอยู่นิดหนึ่งคุณมักจะได้เป็นนางเอกที่ร่ำรวย มีชาติตระกูล มีเชื้อเจ้าเสมอรู้สึกยังไงบ้างไม่เคยเห็นคุณเป็นนางเอกที่แบบโอ้โหไม่มีเลยผมเห็นอะไรพอเปิดแล้วของคุณก็ตระหง่านทุกเรื่องเลย แต่ว่ามันจะผิดมุมกันเท่านั้นเองบางเรื่องอย่างนี้บางเรื่องอาจจะอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกเรื่องเลย ส่วนมากละครก็จะเล่นเป็นของพี่ไก่ตลอด อื นะ มเพราะคุณไก่ทำอย่างอื่นได้เป็นใช่ไหมนางเอกจะต้องเป็นอย่างนี้ตลอดใช่ไหม คืออาจจะมาจากเสียงของประชาชนด้วย อ๋ นะ อ เราก็เป็นคนของประชาชนฉะนั้นเราก็ต้องทำให้ประชาชนมีความสุข ใช่ ก็จากการเขียนจดหมาย หรือจากเรื่องนี้จบประชาชนอยากดูอะไร อืม อยากให้เราเล่นนี้เราก็คงจะต้องเล่นอย่างนั้น อือฮึ ตัวเองก็อยากเล่นอย่างอื่นนั่นแหละค่ะแต่ อยากเล่นบทร้ายๆบ้างไหม ยากค่ะ อยากเป็นแบบตัวร้ายแบบอื้อหือย ากค่ะเคยขอพี่ไก่ด้วย เหร เค อย ขอทั้งอยากเล่นมันจนมากๆหรืออ ม อยากใส่เสื้อตัวเดียวทั้งเรื่องไม่ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าได้ไหมก็ ไม่ เคย มัน ข ส อก ปรกอะมันจะสกปร ก็ ก อยากบ้างค่ะ เหรอฮะ แต่พี่ไก่บอกยังเลยคือคนอยากดูเราอย่างนี้ อืมฮึ ตามใจก่อน นั่นแสดงว่าจริง ๆ เราก็อยากที่จะ ก็ ล อ อง ยาก ไปเล่นบทอย่างโน้น เหมือนกัน อย่างนี้ ค่ะ บ้างเหมือนกัน เราจะพักกันตรงนี้สักครู่หนึ่งนะครับเรารู้จักเธอมาพอสมควรแล้วแล้วเธอพูดในสิ่งที่ดีสุดเมื่อสักครู่นี้มาบอกว่าเราเป็นคนของประชาชนประชาชนอยากให้เราทำเราจะทำอย่างนั้น ประชาชนอยากจะทราบเรื่องของเธอถามผมมาเดี๋ยวผมถามทุกเรื่องแฟนผมก็ถามที่นี่คือทวายไลท์โชว์สักครู่พบกับเธอผู้หญิงคนนี้ผู้หญิงที่น่ารักเหลือเกินลลิตาปัญโยภาสครับ เอารายการครับนี่คือทอล์กโชว์ของทวายไลท์โชว์แขกรับเชิญของเราในวันนี้นางเอกในใจของคนหลายๆ คนเลยนะครับคุณลลิตาปัญโยภาสเราได้คุยกันมาหลายๆเรื่องแล้วนะครับเขาตอนนี้มาอยู่ในวงการแล้วเล่นละครเรื่องแรกคือปริศนานะครับมาจากปริศนาก็คลุกคลีกับวงการบันเทิงก็ไล่เรื่อยมาตั้งแต่ตอนแรกตอนนั้นบอกเท่าไหร่นะ6 ขวบ10 ขวบใช่ไหม ค่ะ จนมาถึงเดี๋ยวนี้ก็12 ปีละ ค่ะ 12 ปีเต็มๆแล้วที่อยู่ในวงการนะทุกวันนี้ทำงานอาทิตย์ละกี่วันครับฟังแล้วจะตกใจ 7 วันค่ะ 7 วันเลยนะเต็มๆเลย เต็มๆ ทำอะไรบ้างฮะ7 วัน ตั้งแต่เรียนจบมาเลยนะคะจบมาเมื่อเมษาที่แล้วมีนาเมษาที่แล้วปีที่แล้ว7 วันคือละครถ้ามีละครเนี่ยอาทิตย์หนึ่งละครนี่4 วันแล้ว 4 วัน นี่คือเรื่องเดียวนะ อ่า แล้วตอนนี้มีพิธีกร2 รายการก็หมดไปแล้ว อีก2 แล้วอีกวันหนึงก็บางทีมีถ่ายแบบ อ่าฮะโถนิ้วหงิกเลยนะฮะวันสุดท้าย วันสุดท้ายนี่นิ้วจะหงิกไปเลยนะครับแล้วเวลาที่ไหนพักผ่อน กลางคืนนะคะ กลางคืน ค่ะหรือบางช่วงก็ช่วงสงกรานต์ที่แล้วหรืออะไรบางทีจะมีหรือบางทีคงงดหรืออาทิตย์นี้อาจเป็น2 ตอนอะไรอย่างนั้นบางทีมันก็มีบ้างเป็นบางวัน คุณพูดเรื่องสงกรานต์ขึ้นมาดีมากเลยคุณมีเป็นคนแปลกอย่างนะครับบางคนเขาบอกว่าวันหนึ่งจะต้องอยู่กับพ่อแม่หรือครอบครัวอะไรก็แล้ว ค่ะ แต่วันหนึ่งเขาจะต้องมี1 วัน คุณจะมีวันสงกรานต์ไว้ให้แม่เสมอ ใช่ไหม ใช่ค่ะ ทำไม กับวันปีใหม่ ทำไมครับ เพราะว่าควรจะรับผิดชอบแม่ให้มากกว่านี้คือ โอ้ 7 วันเนี่ยทำงาน แต่ยังไงกลับบ้านต้องเจอแม่ต้องเข้าไปห้องคุยกัน ตอนเช้าก่อนออกไงต้องเจอแม่ แล้วกลางวันนี้จะคุยกันทั้งวันนะต้องโทรศัพท์แล้วอะไรว่าดีอะไรเหมือนกันนั่นแต่คือจริงๆแล้วคือตลอดเวลาคุยกัน ฉะนั้นวันปีใหม่ต้องให้ความสำคัญกับครอบครัว เพราะไม่ค่อยได้เจอกับญาติพี่น้องเท่าไหร่แม่อยู่ที่บ้าน แต่นาที่บ้านอื่นๆนะคือเราอะแหมให้ความสำคัญกับข้างนอกเกินไปแล้วอะวันสำคัญคือวันสำคัญเนี่ยจะอยู่กับบ้าน อือฮึ ทั้งวันสงกรานต์อยู่กับแม่ทั้งวัน คุณลลิตาว่าคุณลลิตาขี้อ้อนไหม กับคนบางคนนะ กับแม่เนี่ยโดยเฉพาะ อ้อน โอ้คุณอ้อนจริงๆนะอยากให้เห็นเวลาที่คุยกันนะครับผู้ชม แต่ผมไม่สามารถเอาภาพนั้นมาให้ดูได้เวลาคุยกับแม่ จะคุยได้น่ารักมาก จะต้องจ๊ะจ๋าจะต้องจุ๊กจิ๊ก อ๋อ อะ อ ไร ย่างนั้น ต เรี ล ย อก ด อ้อน โอ้ตลอดอ๋อไม่อย่างนั้นไม่เรียกอ้อนแม่เหรอ อ้อนมากกว่านั้น เหรออ๋อพี่อ้อนมากกว่านั้น จะ ดิ เวลาอยู่แม่จะคลุกคลีจะก่อนแล้วต้นเวียนจะเป็นคนเล่นอะไรแร อ๋อง ที่ว่าแม่คุณถึงได้ตัวนุ่มนิ่มไปหมด จะเป็นคนเล่นอะไรแรง ค่ะเล่นอะไรแรงๆ ก็สูงกว่าแม่แล้วด้วย ๆพอสูงกว่าค่ะ สูงกว่าแม่ด้วยนะครับทำงานอาทิตย์ละ7 วันถ้าเกิดว่างขึ้นมาจริงๆเวลาพักผ่อนเนี่ยทำอะไร พักผ่อนจริงๆนะนอกจากอยู่กับคุณแม่แล้วเนี่ยจะไปหาเพื่อน อือฮึ จะชวนเพื่อนไปต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยอยู่ทะเลสบาย คือ
คือเรากับคนทำงานนี่อยู่กับคนเยอะก็เลยบางทีอยากพักผ่อนก็คือไปที่ที่ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่แล้วก็อยู่กับเพื่อนๆสนุกเฮฮาอยู่กับเพื่อนนี่บ้ามากค่ะ แต่เกิดเครียดจัดขึ้นมาแบบมันเทนส์หนักๆบ้ามากไอ้ที่คุณพูดเนี่ยนะบ้ามากขึ้นมาพอบ้ามากคุณทำไง ก็มีไปวัดบ้างไปให้อาหารปลา เลยฮะให้อาหารปลาที่ไหน วัดเหรอคะอยู่แถวชาติเมือง อ๋ ค่ะ อ ที่นั่นคือจะเป็นติดกับคลอง แล้วคลองนั้นก็จะมีปลาแล้วทุกคนก็จะมาให้กันที่นั่นเรามีความรู้สึกเหมือนกันได้คุยกันปกติเป็นคนใกล้ชิดกับ คุยกับปลา คุยได้หมดนะคะหมาเหมือนที่บ้านนี่คุยรู้เรื่องหมดจริงๆไม่รู้เป็นอะไรแล้วรู้ด้วยนะว่ามันตอบกลับมาว่าอะไรบ้างคือไม่รู้อาจจะเซนส์ว่าเราคุยกันรู้เรื่องอ่ะคือมีชีวิตเหมือนกันกับปลาก็เหมือนกับสบายมาเจอแล้วก็มันเป็นวัดคือวัดบรรยากาศจะเงียบๆแล้วก็รู้สึกมันสงบได้เหมือนกันบางทีการที่คนเราอยู่ใกล้วัดคือห่างวัดเหมือนกันคืออาที่เป็น7 วันน่าจะได้เข้าวัดสักทีก็รู้สึกได้ทำอะไรแบบสงบบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่ผมชอบเวลาที่คุณพูดบอกว่าเวลามันเลือดบ้ามากๆนักในกายเนี่ยต้องไปเอาออก คุณทำไง ก็ไปเอาออกบริจาคเลือดนะ ไม่ใช่ไปฟันตัวเองคืออันนั้นคือเป็นการทำบุญทำทานมากกว่าคือบางทีเนี่ยทำเราคิดว่าตัวเองเนี่ยบริสุทธิ์ใจเลือดเราเนี่ยบริสุทธิ์ที่สุดแล้วอะให้ด้วยร่างกายไปเลยมีความรู้สึกว่าเหมือนกับเราได้ให้เขา บริจาค ให้ เลือด ทานอะไรเงี้ยบางทีก็3-4 ปีแล้วที่ทำ เลยครับ แล้วนอกจากนั้นเรายังนั่งสมาธิอีกด้วย ผลของการนั่งสมาธิของคุณดีมากเลย ตั้งแต่ได้ยินมานะครับ จากการนั่งสมาธิมาผลที่ได้รับคือ เป็นตะคริว เต้นตะคริวเหน็บกิน ไม่ได้เท่าไหร่ เลยฮะ ไม่ค่อยได้ ยังไม่ค่อยได้ พยายามอยู่หลายครั้ง ไม่เป็นไรครับ พอมันนั่งนานแล้วต้องแตกทุกทีสมาธิตะคริวมันกินขา แล้วไม่เป็นไรครับเขาเรียกเหน็บฮะ เนี่ย ตะคริวเนี่ยมันต้องหมดแรงฮะต้องหมดแรง เหน็บ เหน็บ ค่ะ เหน็บแต่ไม่เป็นไรหรอกครับเมื่ออายุมากขึ้นเมื่อไปตามวัยของมันจะทำได้เอง ค่ะ นะครับมีอย่างหนึ่งนะครับคุณตอนนี้ละครก็เล่นถ่ายแบบก็ถ่ายเป็นพิธีกรก็ทำชอบอย่างไหนมากที่สุด ถ้าถามจริงๆนี่ชอบเล่นละครที่สุด แต่จริงๆงานมันแต่ละอย่างมันไม่เหมือนกันนะคะโอเคอยู่ในวงการเดียวกันวงการบันเทิงเหมือนกัน อยู่หน้าจอทีวี แต่คนละรูปแบบ อย่างสมมติคุณไตรภพอย่างเงี้ยเป็นพิธีกรมีความเป็นตัวของตัวเองมาก แต่การที่เล่นประสาทมืดอย่างเงี้ยเป็นอุมาเป็นเจ้าก็ต้องเป็นอีกอย่างหนึ่งฉะนั้นแต่ละอย่างมันไม่เหมือนกัน แต่ชอบการเป็นพิธีกรก็เหมือนกับไม่ต้องเป็นใครเป็นตัวเองอะไรเงี้ยเป็นผู้เป็นตัวเอง แต่เล่นละครนี้ชอบในการแสดงตั้งแต่เริ่มเล่นเป็นนางเอกเรื่องแรกตอนนั้นนี่มันเริ่มรักพอเริ่มรักมันก็เริ่มสนใจเราชอบตรงนี้ ก็เลยถึงได้เล่นมาตลอด ขอเรื่องใหม่คือปราสาทมืดปราสาทมืดเล่นเป็น อุมารังสีเป็นดาว เป็น แต่ว่าออกจากบ้านมาเพราะมีปัญหาครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะออกมาแล้วมาเจอพระเอกมาอยู่กับพระเอกในปราสาทมืดนี้ ก็หวานแต่งตัวพีเรียดผ้าถุงอะไรอย่างเงี้ยใส่วิกผมยาว เป็นหวาน ค่ะ เป็นหวานนะครับ ค่ะ เล่นยากไหม ก็มันยากตรงที่อย่างละครแต่ละเรื่องคาแรคเตอร์ของแต่ละของตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมันจะต้องเราต้องทราบว่าคนอย่างนี้เนี่ยพฤติกรรมเขาจะเป็นยังไง อย่างสมมติคนบุคลิกนี้เนี่ยการคุยการทะเลาะก็จะไม่เหมือนกับเรื่องอย่างอินทูออนในตุ๊กตาเรืองระบำจะทะเลาะแต่ยิ้มแต่ทะเลาะอ่ะแต่ยิ้มอ่ะอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็ยากเหมือนกัน แล้วก็การเอียงอายอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็ยาก ยากเอียงอายนี่ยากทราบว่าเรื่องเอียงอายนี่ยากมาก เพราะว่าจริง ๆ แล้วเขาบอกมีปัญหาในเรื่องการเอียงอายมากในการเล่นละครเรื่องจริงไหม ค่ะอาจจะเป็นเพราะว่าตั้งแต่อยู่เตรียมอุดมเนี่ยมีเพื่อนผู้ชายเยอะมาก แล้วนิสัยตัวเองถ้าคนรู้จักกันจะทราบว่าเล่นกับผู้ชายนี่คือผู้ชายผู้หญิงเท่ากันเลย บักมาบักไปเลยเล่นกันแรงๆเนี่ยฉะนั้นก็จะไม่รู้สึกเขินอายจะเป็นคนไม่ค่อยอายกับผู้ชายเท่าไหร่นะ ในการเล่นละครเรื่องนี้คนที่สอนท่าอายให้กับคุณคือ พี่ไก่วรายุทธ คุณไก่วรายุทธคุณไก่วรายุทธกลับอายได้ดีกว่า ใช่อะ คุณไก่เวลาเขาสอนอายเขาทำไงไหนมาบอกให้หน่อยดิเขาทำท่าไงให้ดู ก็สมมติว่าอย่างเรื่องนี้เล่นกับวิลลี่ นะฮะ นะคะก็มองตาอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้สึกอะไรฉะนั้นเราก็จะไม่หลบตาก็มองแกวนี่สมัยก่อนเนี่ยเขาอายเขามองผู้ชายนานไม่ได้ ต้องหลบตาอะไรอย่างเงี้ยพี่ไก่ก็จะบอก ตายคุณไก่ทำได้ดีมาก ค่ะ คุณไก่มอง แต่มิวอาจจะทำท่าทักเป็นพี่ไก่ ปกติแล้วเขาว่าเนี่ยถ้าเกิดนั่งจ้องตาผู้ชายเนี่ยผู้ชายต้องหลบตาใช่ไหม อุ้ยเหรอฮะ ก็คือเราไม่กลัวไง อ่ะเรา ไม่ ไม่ ได้ กลัว แคร์ไม่ แต่ ได้ ก็ไม่ กลัว เคยได้มานั่งมันในละคร นะฮะเพราะฉะนั้นจริง ๆ คุณไก่เลยจะต้องสอนวิธีการว่าทำยังไงถึงจะหลบตาได้ ลักษณะอย่างนั้นนะครับเล่นละครประสานมือคู่กับคุณวิลลี่คุณวิลลี่เป็นพระเอกนะครับเล่นคู่กับคุณวิลลี่มาทั้งหมดกี่เรื่องแล้ว เรื่องนี้เป็นเรื่องที่3ค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ ค่ะ สาม เคยเล่นหนังด้วยกันเมื่อประมาณ2-3 ปีที่แล้ว2 เรื่อง แล้วนี่ก็เป็นละครเรื่องแรกที่เป็นละคร เป็นละครเรื่องแรกนะครับรู้สึกยังไงบ้างครับ
ที่ได้มาเล่นละครกับคุณวิลลี่ครั้งแรกเลย ครั้งแรกนะคะของเรื่องนี้นะ ครั คะ บ ก็ไปเปิดกันที่เชียงใหม่ อือฮึ ก็รู้สึกตลกๆอาจจะเป็นเพราะไม่ได้เจอเข้ามานานด้วยนะคะแต่ก็เคยรู้จักกันก็เมื่อก่อนสนิทกันคุยกันเล่นกัน แต่พอนานๆมาเจอกันทีนึงมันก็เขินๆนี่เหมือนกันนะ จะเห็น เขา ได้ ก็รู้สึกเขาก็เขินนะ แล้ว เขิน มีเขินเหมือนกัน เขิน จะเห็นได้จากฉากนั้นในละคร ค่ะ จะเห็นได้เลยฉากที่ไหนนะที่ ที่เชียงใหม่ ที่ ค่ะ เชี บ ยง น ใหม่ เนินอะไรสักอย่างมันเหมือนมองแล้วก็เขินกันไปเขินคือไม่ใช่เขินแบบหนุ่มสาวเขินกันไม่ใช่อย่างนั้นแต่เป็นอะไรที่แบบตลกดีได้มาเล่นกันอีกทีนึงเจอกันอีกที ครับผมเคยได้ยินข่าวลือบ้างใช่ไหมครับว่าเป็นแฟนกับคุณวิลลี่รู้สึกยังไงกับข่าวนี้ ข่าวครั้งนี้ ครั้งนี้ฮะเนี่ยเป็นแฟนเขาบอกว่านี่พอมาเล่นละครกันก็เป็นแฟนคือปกติแล้วมันจะเป็นจริงๆนะครับพระเอกนางเอกพอมาอยู่ใกล้กันก็เป็นแฟนกันทุกคู่ผมไม่ ค่ะ ทราบ ก็ เป็นไร เป็นเงินทุกคู่ อืม ก็ดีรู้สึกมีแฟนเยอะดีบางที มีแฟนเยอะดี ไม่ใช่อะเลยไม่ค่ะ คือไม่ใช่เป็นแฟนกันจริงๆนะคะแหมรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้อยากเป็นแฟนใครก็เป็นแหมถ้าเป็นกันได้ก็ดีโมเดลแมนแต่อยากเป็นใครกับใครก็ได้อะไรอย่างนี้จริงๆมันไม่ได้หรอกนะคะการที่เป็นแฟนคนไม่ใช่เรื่องง่าย อือฮึ นะคะมันต้องรู้จักกันพอสมควรแล้วก็รู้ว่าคือต้องใจอะไรอย่างเงี้ยแต่การคือเพื่อนก็คือเพื่อนเพื่อนที่ดีแต่อนาคตเราก็ไม่รู้ว่ามันจะคืออะไร แต่ตอนนี้นี่กับวิลลี่นี่ก็คือเป็นเพื่อนกันจริง อือฮึ ๆ ก็ไม่ได้เป็นแฟนแต่บางทีก็เข้าใจคนดูอะคืออินกับละครก็ดีแล้วที่เขาอินถ้าเกิดเขาไม่อินเขาก็จะไม่รู้สึกว่าในเลิฟซีนเนี่ยมันจะแบบรักกันจริงๆใช่ไหมบางทีให้คนรู้สึกนั้นบ้างบางทีก็ดีเหมือนกัน อือฮึในสไตล์คุณลลิตาวิลลี่เป็นไงบ้างครับ วิลลี่เหรอฮะถ้าหมิวมองเนี่ยไม่หล่อแล้วอะ อ๋อเหรอฮะ หมายความว่า ไม่ใช่ ดูจนไม่รอแล้วเหรอ มัน โอ้ หรือว่าอย่างคุณแม่หรือน้องสาวเขาก็จะมองเขาไม่หล่อแล้วมันชินตา อ๋อ แล้ว มันชินตาไป อย่างคนอื่นจะมองวิลลี่นี่เลิศหล่อมากวิลลี่คงมองหมิวก็ไม่เหมือนกับที่คุณไตรภพมองก็จะมองอันนี้แก้มป่องๆตลกดีอะไร คือต่างคนต่างมองกันจนแบบ เอ้ยมันเป็นยังไงอะมันสนิทกันมากจนมันมองแล้วมันไม่ได้ดูกันที่ตรงภายนอกแล้วมันดูที่นิสัยความที่คบกันมานานมาเจอกันอีกความเป็นเพื่อนก็ยังเหมือนเดิมอยู่ถึงว่าในการเป็นเพื่อนบางทีกับผู้ชายเนี่ยบางทีมันไม่เรื่องมากดีเหมือนกัน แต่คนอื่นจะมองไม่ดีก็มี ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนกันขนาดไหนอย่างไรก็ตามเขาเคยมาเจาะแจ้คุณบ้างป่ะ วิลลี่เหรอคะ อืม ไม่เจาะ ไม่เจาะแจ้ อ่า ไม่มีนะครับ ไม่เคยมาจีบ ไม่จีบเขาบอกเขาไม่เคยจีบคน อ๋อเหรอฮะ ค่ะ โอ้ระวังให้ดีนะ ผู้ชายในเทสของคุณหมิว ค่ะ ผู้ชายในเทสของคุณหมิวเป็นยังไง คือจริงๆเนี่ยนั่งว่างๆคือไม่ได้นั่งคิดว่าจะต้องชีวิตฉันจะต้องเจอผู้ชายยังไง ไม่เป็นคนคิดมากขนาดนั้นว่าจะต้องไง แต่บางทีพรหมลิขิตมันอาจจะมีจริงว่าคนนี้บางทีผ่านมาแค่เดินผ่านว่าคนนี้บุคลิกดีอะไรเงี้ยหรือบางทีคนเราต้องคบกันที่นิสัย นอกจากนั้นคือคนเรามองมันต้องเจอภายนอกก่อนใช่ไหมคะภายนอกเสร็จแล้วค่อยมาคุยกัน ภายนอกคิดว่าถูกใจแล้วก็ค่อยคุยกัน คือจะบอกไม่ได้ว่าต้องลักษณะอย่างนี้จมูกต้องนี้หุ่นอย่างนี้นิสัยอย่างนี้คือบอกไม่ได้เพราะเราก็ไม่ใช่เป็นผู้หญิงเพอร์เฟกต์แล้วจะ แสดงว่า ต้องการผู้ชายเพอร์เฟกต์มาได้ไงมันไม่ยุติธรรมฉะนั้นเราก็ธรรมดาของเราอย่างนี้ ก็ต้องเจอผู้ชายธรรมดาจะต้องมีอะไรที่เข้าใจกันมากกว่า นั่นแสดงว่าจริง ๆ แล้วคุณมองไม่ได้คิดไว้ คิดว่าถ้าเจอเอง ค่ะ ใช่ไหมฮะ ค่ะ ลักษณะคล้ายๆเหมือนกับว่าเชื่อว่า ถ้าเมื่อวันหนึ่งฉันเจอเขาแล้วมองตาสบตาเขา ก็จะ ฉันจะรู้เองว่าเขาใช่หรือไม่ใช่ ก็ต้องคบกันไป อ๋อ แล้วคิดว่าเกิดมานี่คงไม่ได้เกิดมาเพื่อผู้ชายคนเดียว ผู้ชายก็คงไม่ได้เกิดมาเพื่อผู้หญิงคนเดียว อือฮึ ก็ ต้องศึกษา เราต้องศึกษาไปถ้าคิดว่าคนนี้ไม่ก็ต้องเปลี่ยน อืม มันเป็นมนุษย์น่ะเป็นคน อืม หยิกเจ็บ ต้องศึกษาว่ากันต้องดูกันไปนานๆกันแต่ที่มันยังมีข่าวลือเกี่ยวกับคุณลิตามากมายเลยนะครับข่าวลือเยอะแยะแต่ผมไม่สนใจเรื่องข่าวลือผมขอถามคำถามเดียวที่เมื่อกี้พูดไว้ในตอนก่อนจะเบรกว่าคุณลลิตามีแฟนหรือไม่ตอนนี้ ไม่มีค่ะ ไม่มีแฟน ค่ะ มีคนมาจีบเยอะไหมครับ ก็มีบ้างอะค่ะ นะครับมีมาแปลกๆไหมครับ แปลกบ้างอะไรก็มี เหรอโอ้โหมันกล้าจริงเลยคนนั้น เขาไม่ปกติด้วย เหรอฮะเหรอฮะอ๋อโอเคฮะ คือเขาเป็นคนไม่ปกติอะ เหรอฮะ แต่ก็เข้าใจเขาแต่เขาชอบทำให้กลัว เหรอ อย่างนั้นเจออย่างนั้นจะกลัว สวัสดีครับคุณลลิตาโอ้ยไม่ไหวกลัวจริงๆนะครับคุณลลิตาครับถ้าเกิดมีแฟนคุณเป็นคนขี้หึงไหมครับ มีว่าเหรอคะผู้หญิงทุกคนนะถ้ายังมี ไม่ทุกคนนะคุณอย่าไปยุ่งกับคนอื่นครับ โอเค ก็คงหึง คุณจะทำให้คนอื่นก็เสียหายไปหมดนะ โอเคผู้หญิงคนอื่นไม่หึงอะมีว่าจะหึงอะ หึงแหละ มันคงไม่ใช่ความหึงมันคงเป็นความที่ผู้หญิงมันไม่ทุกคนอาจจะเรา ยังแบบต้องการความเป็นหนึ่งอะไรนะ อือฮึความรักสำหรับคุณหมิวคืออะไรครับ ความรักนะถ้าพูดแต่เรื่องความรักจริงๆ ครั เรา บ ไม่ได้
คนเราตั้งแต่เกิดมานะคะจะต้องถูกรักแล้วพรวดออกมาว้าคุณแม่รักเรามากๆตอนนั้นเรายังไม่รู้จักเลยว่าความรักเป็นยังไงหรือคิดนะคะเรารู้จักความรักก็แต่เมื่อพอเราได้รักแล้วคือแม่เนี่ยรักเรารักเราพ่อรักเราจากนั้นก็กว้างขึ้นเป็นครอบครัวเริ่มเข้าโรงเรียนอนุบาลครูรักเราตอนนั้นเราประมาณอายุนั้น3-4 ขวบคงจะเริ่มรักเป็นแล้วเริ่มรักพ่อแม่เริ่มรักครูเริ่มรักเป็นฝูงจนโตก็มีความรักแบบหนุ่มสาวซึ่งคนเราห้ามกันไม่ได้ไงก็ต้องรักจนแก่เฒ่ามีลูกก็ต้องรักลูกแล้วทีนี้ยิ่งหนักเข้าไปเพราะรักลูกเป็นห่วงลูกเหมือนกับที่แม่เป็นอยู่ตอนนี้มันจนถึงตายคือคนเราตั้งแต่เกิดมาจนถึงตายจะต้องมีความรักทุกคนกะว่ามันจะมีลูกสักกี่คนไม่ได้คิดอะไรจริงๆค่ะแต่คงมีอะค่ะมากคงมีทุกวันนี้ทำงานเนี่ยมันเหนื่อยนะเท่าที่ฟังมาทั้งหมดมันตั้ง7 วันด้วยกันนะครับเคยเบื่อบ้างไหมมีเหมือนกันนะคะคือคนเรามันยังมีกิเลสตัณหาอยู่มั้งคะคือเบื่อแต่เมื่อวันไหนที่หยุดก็อยากทำมีความรู้สึกว่าเหงาวันนี้แต่พอทำงานมากๆรู้สึกทำไมเราไม่ค่อยเจอเพื่อนฝูงครอบครัวก็ไม่ค่อยมีเวลาเลยก็มีบ้างที่มันสับสนในตัวเองแต่จริงๆคือทำดีกว่าเพราะรู้สึกว่าทำแล้วประโยชน์กับตัวเองเยอะคือได้ความรู้ด้วยสนุกเจอเพื่อนฝูงคนเราเกิดเราต้องใช้ชีวิตให้คุ้มมากกว่าดีกว่าอยู่ธรรมดาเคยร้องไห้ไหมเคยค่ะเคยเสียใจเรื่องอะไรส่วนใหญ่เราข้ามไปดีไหมเราข้ามเรื่องนี้ไปดีไหมต้องพูดต้องพูดต้องพูดค่ะเอาพูดซะหน่อยสิคือเคยแต่ว่าบางทีคนเราร้องไห้มันก็จนต้องเป็นหัวเราะแล้วไม่มีใครหรอกร้องไห้จนมันไม่หยุดร้องอ่ะคือร้องคนเรามันต้องมีเรื่องเสียใจคือกับตัวเองถ้าเกิดเรื่องเสียใจเสียงสั่นมันอาจจะเป็นแบบอะไรที่แบบมีความรู้สึกไม่ยุติธรรมนั่นคือสิ่งที่ถ้าเป็นที่รักความยุติธรรมเกิดมานี่โชคดีมากอยู่ในประเทศไทยระบบประชาธิปไตยแล้วความยุติธรรมต้องมาที่หนึ่งใช่ไหมบางทีรู้สึกว่าที่มันไม่ยุติธรรมก็รู้สึกว่าบางทีมันทำไมไม่ยุติธรรมก็คือแบบมันเสียใจเพราะมันไม่ได้รับความยุติธรรมแต่มันก็หายไปเพราะเรามีงานทำมีอย่างอื่นที่ต้องรับผิดชอบดีกว่านั้นมีอะไรที่สิ่งดีๆที่ต้องทำเยอะสิ่งสุดท้ายนี่จะถามความรักของคุณมิวตอนนี้รักอะไรใครมากที่สุดรักมากที่สุดก็รักคุณแม่มากที่สุดแล้วในชีวิตแล้วก็รักตัวเองแล้วก็รักคนรอบข้างที่ดีกับเราเรียงลงไปนี่คือลลิตา ปัญโยภาสนางเอกในใจท่านผู้ชมครับและก็สิ่งต่างๆที่เธอได้พูดมาในวันนี้ผมว่าเป็นประโยชน์มากๆหลายสิ่งเลยถ้าจับกันได้และนำไปทำกับชีวิตตัวเราเองก็จะได้ดีอย่างนั้นจริงๆสิ่งที่เธอมาถึงตรงนี้ทุกวันนี้ได้ก็คือความพยายามอย่างเต็มที่ความตั้งใจในการทำงานของเธออย่างเต็มที่ถ้าได้ไปเห็นเธอทำงานจริงเราจะรู้ว่าเธอใส่ใจกับมันขนาดไหนในแต่ละครั้งในแต่ละช่วงในแต่ละเวลาที่เธอทำมาความสำเร็จสิ่งได้มาเยือนตัวเธอลลิตา ปัญโยภาสครับน่ารักมากครับน่ารักมากจริงๆเรามีของที่ระลึกมอบให้กับคุณลลิตาเหมือนกับทุกท่านเช่นเคยครับนั่นคือภาพนี้ครับซึ่งกระดาษสีกระดาษรอยอีกระดับของภาพสีสดใสคมชัดเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดจากดักนะครับสวยมากภาพนี้ทำไมจะภาพนี้ครับคือชอบที่ปกติแต่งหน้าอ่อนๆนะฮะอันนี้ก็นับว่าอ่อนสุดแล้วอ่ะชอบเหมือนอยู่บ้านดีอันนี้ถ่ายแฟชั่นนะเมื่อปีที่แล้วของเราชอบใจที่คุณหนูเวลาเห็นรูปนี้ผมชอบมากคุณหนูบอกว่าเห็นไฟที่จัดแถลงด้วยชัดมากผมชอบเป็นชัดจริงๆครับท่านผู้ชมครับวันนี้ทอล์กโชว์เราก็คงจะหมดเวลาลงแค่นี้แล้วครับเราต้องขอบคุณคุณลลิตาคนนี้นะครับที่ให้เกียรติกับรายการเราน่ากลัวนะครับไม่เลยค่ะน่ารักมากผมกลัวงั้นนะครับครับเราคงจะมีโอกาสได้นำสิ่งดีๆมาเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกมากมายหลายอย่างนะครับที่แน่ๆวันนี้เราได้กับนางเอกในละครประสาทมืดไปแล้วและเร็วๆนี้เราจะได้พบกับพระเอกจากละครประสาทมืดบุคคลที่ผมพูดถึงสักครู่นี้ว่ามองไม่ก็ไม่หล่อแล้วเดี๋ยวนี้คุณวิลลี่คงเร็วๆนี้แหละครับวันนี้ขอบคุณมากลาไปก่อนท่านผู้ชมครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ That we never crossed, so I spend my life loving those fancy pants.